เชิญวันชูชูโอ้ยแตกแล้วอีกล็อกสวัสดีนะฮะคนที่รักทุกท่านนะครับพี่น้องชาวสำโรงใต้ทุกท่านนะครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่นะครับกับมหกรรมมอเตอร์โชว์ตรงนี้นะครับกับการเปิดตลาดอย่างเป็นทางการตรงนี้กับตลาดสำโรงใต้นะฮะฝากไปด้วยนะฮะกับพี่น้องชาวสำโรงใต้ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นนะรวมไปถึงอาหารสดผักสดทุกชนิดนะครับกับข้าวสำเร็จรูปนะครับเปิดบริการทุกวันที่นี่กดแชร์หน่อยเว้ยกดแชร์หน่อยเร็วเดี๋ยวให้ดูโควันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับกับทีมงานรถบรรทุกเสียงตรงนี้นะครับเดี๋ยวหาของแป๊บหาขาหนีบก่อนกดแชร์ไปเว้ยเฮ้ยอยากดูโคหัวใจรัวๆมาด้วยนะครับกับทีมงานมิตรแบบไทยแลนด์ทีมงานชีวันมอเตอร์นะครับกดแชร์ยังกับทีมงานคนสร้างบ้านนะครับทีมงานบีบีคาวดิโองานสิงสกัดซิ่งนะต่อรองเท้าดิต่อรองเท้าต่อรองเท้าเลยเนี่ยต่อรองเท้าเลยกดแชร์ไปเว้ยเฮ้ยงานเนียนเว้ยกับทีมงานสุดใจสแตนเลสนะโดยช่างมุ่งนะครับรับออกแบบในรูปแบบของประตูสแตนเลสราวบันไดช่องรั้วกันตกรวมไปถึงกันศาสตร์โพลิคาร์บอนเหล็กนะเหล็กดัดเครื่องครัวงานสแตนเลสทุกชนิดนะครับทำแบบที่ลูกค้าสั่งเลยทีเดียวงานสแตนเลสสวยๆต้องที่นี่ที่เดียวนะครับสุดใจสแตนเลสนะแม่คนอย่างนี้ตัวน้อยก็มาเว้ยมันต้องทีมงานช่างมุ่งนะครับกดแชร์ยังไม่ต้องให้พูดเยอะวันนี้กับหนึ่งกิจกรรมดีๆตรงนี้นะครับกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการตรงนี้กับสมาคมรถยนต์ติดเครื่องเสียงแห่งประเทศไทยตรงนี้นะครับวันนี้ทักทายกระดาษเตี้ยด้วยนะครับWho's
สียงแชมป์ออโต้ซาวด์นะครับจรัญสนิทวงศ์13นะทีมงานนุ้ยข่าวเดียวนะครับประสิทธิ์ป๊อกลิปซิ่งนะครับทีมงานไหนขาดตกกระเพาะไปนะครับนำบัตรยื่นบนเจหน่อยนะครับเจ๊ขาดแล้วก็บางปูนะครับเพิ่มเติมเป็นทีมงานตรงนี้นะเจออดิโอบางปูนะครับเสียงดังเริ่มจะฟังไม่รู้เรื่องเลยวันนี้ต้องบอกพลังเสียงทุกคันนะครับคุณภาพเต็มเปี่ยมทุกคันนะครับตรงนี้พลังเสียงกันกระหึ่มล้อใจตรงนี้งานสาวสวยๆตรงนี้นะครับมนต์เสน่ห์ของโครงการคาร์ดิโอตรงนี้นะครับสายเดียวกันเลยพี่โกขาดไม่ได้ข้าประมาณสุดยอดเลยวันนี้เฮ้ยวันนี้ถ่ายรูปถ่ายคลิปกันตามสบายนะครับถ่ายแล้วกลับบ้านลบให้ไวนะแต่ทีมงานดีเจไม่รับผิดชอบนะฮะ
20ให้เบอร์นี่ไปนะแบงค์500แบงค์พันหยิบยื่นผู้ที่เสียได้เลยนะครับ